โลเฮลโลวันนี้อยู่กับ Channel C Sky Factory นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมฟีฟ่าราชาในโทรศัพท์นะครับผมก็มี2 ทีมผมเล่นทีมก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนะชื่อซีอายุ15นะครับเป็นคนจังหวัดนครปฐมนะครับที่ผมอ่อนๆอ่ะผมเล่นเรื่องนะครับเน็ตกากเนี่ยสภาพคนเน็ตกากนะขึ้น4 ขีดเนี่ยคิดว่าดีอย่างที่คุณเห็นเน็ตกากเนี่ยไอ้ตรงนั้นผมอยากรู้อย่างนึงมันตีอย่างไงกดไม่ได้ต้องหรือว่าต้องมาตีในคอมมือคลิปนี้กะจะอัดสัก4 นาทียาวๆ2 ล้านมามีนักเตะให้เปิดบ้างไหมไม่มีกูจะได้ไปซื้อเองใช่ผมที่ตอนแรกผมมีเงินแค่2 ล้านนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ตรงวิธีหาเงินง่ายๆทำไงเดี๋ยวนะคลิปผมน่าจะเอาทุกวันครับวันที่ว่างนะทุกวันที่ว่างครับไม่ใช่ทุกวันจริงๆเล่นสักตากัน14 นาทีมันจะได้หรือเปล่าไม่รู้ถ้ามันเลยผมก็จะไม่เอาทีมนี้แล้วกันมาลุยเลยเดี๋ยวผมลองพากนิดหนึ่งก่อนนะผมจะลองพากดูโอเคจังหวะนี้นะครับบอลอยู่ที่โซเลสเปิดมาให้เราที่ไม่ได้ผมพามือนะแต่ถ้าเป็นในคอมผมพากได้นะลองพากอย่างนี้นี่เด็ดอย่างอื่นดูดีกว่าจังหวะนี้บาร์เซโลนานำแมนยู1-1แมนยูตีเสมอมาเป็น1-1แล้วครับกูเริ่มเมาที่แมนยูนำ1-1เมาละปึ๊บเนย์มาร์ยิงเข้าไปครับทำให้ฝั่งบาร์ซ่านำแมนยู2-1นะครับโซเลสยิงออกขอบประตูไป
มึงต่อบอลกันโหดมากตึบตึบเชฟรับยังโหดกูเป็นใส่ลูกมึงเป็นใส่แล้วโอ๊ยโอ๊ยถามแต่ผมคนเพื่อถามว่าคงถามว่าไปโดนอะไรมาง่ายๆเตะก็แพงตอนอยู่นั่นเนี่ยเตะก็แพงกว่านี้นึงมาครับหัวร้อนเดี๋ยวยิงได้แล้วแต่ยังไม่เป็นประตูปึ๊บโอเคถ้าเสียงพัดลมเข้าของผมต้องขออภัยด้วยนะครับอีสตากูลุยหมดขออภัยเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายช่วงนี้อากาศหนาวเนาะก็ตอนผมห้าด้วยกันนะครับเกือบเป็นประตูเราไปดียิงเข้าไปนะครับทำให้บาร์ซ่านำทีมฝ่ายตรงข้ามไป1-0นะครับโอเคเสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะเนต้ามาเต้กูโบก5โหดสเตตัสตั้งโหดอยู่ยิงได้ยิงเหี้ยมากเนมายิงเลยนำ3-0โอ้สบายมันจะจบตอนนี้น่าจะพอแค่นี้โอเคนำ4-0ทีมเฮี้ยไปเลยของรางวัลคนหน่อยชินมิโปได้2 ล้านเด็กเลยกูอยากได้อันนี้กูอยากขึ้นดาวทองมีแก้แค้นโอเคถ้างั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ2 ทุ่มละ3 ทุ่มละ
บายสวัสดีครับ